คุณเคยลองจินตนาการไหมคะว่าถ้าวันหนึ่งท้องฟ้าข้างบนนั้นไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นเพราะสงครามโรคระบาดหรือภัยพิบัติและทางเลือกเดียวที่มนุษย์เราเหลืออยู่คือการมุดลงไปหลบอยู่ใต้ดินไม่ใช่แค่คน2 คนหรือครอบครัวเดียวนะคะแต่เป็นคนกว่า 20,000 ชีวิตที่ต้องลงไปกินนอนขับถ่ายและใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิดนานเป็นเดือนๆโดยที่ข้างบนเหนือพวกเขานั้นมีอันตรายและกองทัพศัตรูกำลังเดินผ่านไปมานี่คือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนณสถานที่ที่ชื่อว่าเดรินกูยูเมืองใต้ดินที่ลึกที่สุดในโลกตั้งอยู่ในแคปปาโดเกียประเทศตุรกีค่ะเมืองเดรินกูยูนี้เป็นเมืองใต้ดินขนาดมหึมามีความลึกลงไปใต้ดินกว่า 85 เมตรหรือเทียบเท่าความสูงของตึกประมาณ 18 ชั้นด้านในเมืองมีทั้งห้องนอนโบสถ์โรงบ่มไวน์คอกสัตว์และระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสุดยอดทั้งหมดนี้ถูกขุดขึ้นมาด้วยมือเปล่าสิวและค้อนโดยไม่มีเครื่องจักรช่วยแม้แต่ชิ้นเดียวภูมิภาคแคปปาโดเกียในอดีตเป็นเหมือนทาง3 แพร่งของโลกโบราณเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จักรวรรดิใหญ่ๆสู้รบกันไม่ว่าจะเป็นชาวฮิตไทน์เปอร์เซียโรมันไบแซนไทน์ไปจนถึงกองทัพอาหรับในยุคนั้นถ้าคุณเป็นแค่ชาวบ้านตาสีตาสาธรรมดาที่อยากจะปลูกข้าวสาลีอยู่เงียบๆสิ่งที่คุณจะต้องเจอในทุกๆปีก็คือกองทัพทหารข้าศึกที่ยกผ่านมาฆ่าล้างบางปล้นสะดมและกวาดต้อนคนไปเป็นทาสแต่ธรรมชาติก็ไม่ได้ใจร้ายกับพวกเขาซะทีเดียวเพราะธรณีวิทยาของแคปปาโดเกียเกิดจากเท่าฐานภูเขาไฟที่ทับถมกันมานานหลายล้านปีกลายเป็นหินประเภทที่เรียกว่าหินทัฟมีคุณสมบัติพิเศษคือเนื้อนิ่มแต่เหนียวตอนที่มันสัมผัสอากาศใหม่ๆมันจะนุ่มพอที่จะใช้เครื่องมือง่ายๆอย่างซิลหินหรือเหล็กขุดเนื้อหินออกได้เหมือนการขุดชีสแข็งๆแต่พอขุดเข้าไปแล้วทิ้งไว้สักพักมันจะแข็งตัวกลายเป็นโครงสร้างที่รับน้ำหนักได้มหาศาลชาวเมืองในยุคนั้นคาดว่าเป็นชาวฟรีเจียหรือชาวคริสต์ยุคแรกเลยคิดแผนการเอาตัวรอดจากทหารข้าศึกขึ้นมาในเมื่อสู้ก็ไม่ได้จะหนีไปไหนก็ไม่พ้นงั้นก็วาร์ปหายตัวไปเลยแล้วกันเมื่อสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นว่ามีกองทัพข้าศึกกำลังมุ่งหน้ามาชาวบ้านจะต้อนวัวควายขนเสบียงขนลูกจูงหลานบุดลงไปในช่องลับตามบ้านเรือนแล้วปิดประตูกลทันทีทหารข้าศึกที่เดินผ่านมาข้างบนจะเจอแต่เมืองร้างที่ว่างเปล่าไม่มีใครรู้เลยว่าใต้เท้าของพวกเขาลงไปไม่กี่เมตรมีมนุษย์นับหมื่นชีวิตกำลังกั้นหายใจนั่งเงียบๆและรอให้พวกเขานั้นเดินผ่านพ้นไปการขุดรูอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องยากแต่การสร้างเมืองให้ 20,000 คนอยู่โดยไม่มีโครงสร้างเหล็กไม่มีพัดลมไฟฟ้าและไม่มีปั๊มน้ำนี่คือเรื่องที่น่าทึ่งทางวิศวกรรมลองคิดตามนะคะถ้าคุณเอาคน 20,000 คนลงไปขังไว้ในห้องใต้ดินสิ่งแรกที่จะฆ่าทุกคนไม่ใช่ความหิวแต่คือการขาดอากาศหายใจลำพังแค่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจและควันจากตะเกียงน้ำมันก็เพียงพอที่จะทำให้หมดสติลงในไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาได้แก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยการเจาะปล่องระบายอากาศหลักดิ่งตรงจากพื้นดินลึกลงไปสู่ชั้นล่างสุดความลึกกว่า55 เมตรและมีมากกว่า52ปล่องทั่วเมืองใต้ดินปล่องเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ให้อากาศไหลลงไปตรงๆแต่มันใช้หลักการทางอุณหภูมิโดยอากาศใต้ดินจะมีความเย็นคงที่ตลอดปีเฉลี่ยอยู่ที่ 13-15 องศาเซลเซียสเมื่ออากาศข้างนอกร้อนหรือเย็นกว่าจะเกิดความต่างของความดันอากาศจะถูกดูดและดันให้ไหลเวียนผ่านห้องต่างๆสู่ชั้นลึกสุดได้อย่างทั่วถึงถัดมาคือระบบน้ำดื่มที่ปลอดภัยเพราะคนเราขาดอาหารได้เป็นเดือนแต่ขาดน้ำได้เพียงไม่กี่วันพวกเขาเจาะปล่องระบายอากาศให้ลึกลงไปอีกจนถึงชั้นน้ำบาดาลใต้ดินและใช้เป็นบ่อน้ำประจำเมืองแต่ที่ฉลาดคือบ่อน้ำเหล่านี้ไม่มีช่องเปิดจากชั้นบนหมายความว่าถ้าข้าศึกรู้ว่ามีเมืองใต้ดินแล้วพยายามจะใช้สารพิษลงมาในบ่อน้ำจากข้างบนสารพิษจะลงไปไม่ถึงชั้นที่ชาวเมืองอาศัยอยู่เป็นการป้องกันแหล่งน้ำจากการลอบโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบในด้านระบบป้องกันเดรินกูยูถูกออกแบบมาให้เป็นกับดักสำหรับผู้บุกรุกทางเดินใต้ดินจะแคบเตี้ยและคดเคี้ยวบังคับให้ทหารข้าศึกต้องเดินเรียงเดี่ยวและต้องก้มตัวเดินซึ่งทำให้เงื้อดาบหรือต่อสู้ไม่ได้และทีเด็ดที่สุดก็คือประตูหินวงล้อมันคือแผ่นหินแกรนิตกลมๆขนาดใหญ่หนักตั้งแต่ 200-500 กิโลกรัมตรงกลางเจาะรูไว้ขยับและส่องดูข้างนอกประตูนี้ถูกออกแบบมาให้กลิ้งปิดช่องทางเดินได้อย่างง่ายดายจากด้านในเท่านั้นทหารที่หลุดเข้ามาจะถูกขังอยู่ในทางเดินแคบๆและถูกชาวเมืองแทงหอกผ่านรูตรงกลางประตูทีนี้เรามาลองจำลองการใช้ชีวิตกันค่ะนักโบราณคดีคาดว่าชาวเมืองจะลงมาหลบภัยครั้งหนึ่งกินเวลาตั้งแต่ไม่กี่สัปดาห์
ไปจนถึง 2-3 เดือนที่จะไม่ได้เห็นแสงแดดเลยแม้แต่วินาทีเดียวเดรินกูยูไม่ได้มีแค่ห้องนอนแคบๆเมืองนี้ถูกแบ่งโซนอย่างเป็นระเบียบชั้นบนสุดจะเป็นคอกสัตว์ม้าวัวแกะเพราะสัตว์ต้องการอากาศมากที่สุดและกลิ่นของมันจะได้ไม่ลอยลงไปรบกวนคนข้างล่างแถมมูลสัตว์ยังทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนตรงทางเข้าได้ด้วยในชั้นกลางเป็นที่อยู่อาศัยห้องโถงรวมโรงเรียนสำหรับเด็กและโรงบ่มไวน์และน้ำมันที่ขาดไวน์ไม่ได้เพราะไวน์และเบียร์ในยุคนั้นปลอดภัยกว่าน้ำเปล่าที่เสี่ยงปนเปื้อนเชื้อโรคชั้นลึกสุดจะเป็นโบสถ์สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและห้องเก็บศพชั่วคราวแน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถทำอาหารที่เกิดควันขโมงได้อาหารส่วนใหญ่จึงเป็นของแห้งของดองธัญพืชถั่วและเนื้อตากแห้งที่ถูกลำเลียงมาเก็บไว้ในห้องเสบียงขนาดใหญ่ล่วงหน้าส่วนเรื่องห้องน้ำในเดรินกูยูมีห้องส้วมโบราณค่ะโดยพวกเขาจะใช้โถดินเผาหรือเจาะหลุมทับถมและใช้ดินและปูนขาวกลบเพื่อฆ่าเชื้อและดับกลิ่นในบางจุดจะมีระบบร่องน้ำทิ้งที่ระบายลงไปในชั้นหินที่ลึกกว่าเดิมเพื่อไม่ให้เกิดโรคระบาดเพราะในพื้นที่ปิดแบบนี้หากเกิดอหิวาตกโรคขึ้นมาเมืองนี้จะกลายเป็นสุสานทันทีแต่นอกเหนือจากกายภาพสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสภาพจิตใจความมืดที่มีเพียงแสงริบหรี่จากตะเกียงน้ำมันเสียงสะท้อนที่ชวนหลอนความชื้นและความแออัดแม้ว่าเดรินกูยูจะถูกค้นพบมาตั้งแต่ปี 1963 แต่มันก็ยังทิ้งคำถามกวนใจนักประวัติศาสตร์และวิศวกรจนถึงทุกวันนี้ค่ะปริศนาแรกคือใครเป็นคนสร้างกันแน่ซึ่งยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด 100% บางทฤษฎีบอกว่าชาวฮิตไทสร้างเมื่อ 1,500 ปีก่อนคริสตกาลบางกลุ่มบอกว่าชาวฟรีเจียสร้างเมื่อ 800 ปีก่อนคริสตกาลปริศนาที่ 2 การขุดเมืองลึก 18 ชั้นให้คนอยู่ได้ 20,000 คนปริมาณของหินที่ถูกขุดออกมาต้องมีน้ำหนักเป็นล้านตันคำถามคือจนถึงตอนนี้เรายังไม่พบกองเศษหินขนาดใหญ่ที่ว่านั้นรอบๆบริเวณเมืองและปริศนาที่ 3 เครือข่ายใต้ดินที่ยาวไร้สิ้นสุดเดรินกูยูไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวค่ะนักโบราณคดีพบว่ามันมีอุโมงค์ลับยาวถึง 8 กิโลเมตรเชื่อมต่อไปยังเมืองใต้ดินอีกแห่งที่ชื่อว่าเคมาคลีนั่นแปลว่าพื้นที่แถบนี้ทั้งหมดใต้ผืนดินมันคือโครงข่ายใยแมงมุมขนาดมหึมาที่เชื่อมเมืองทั้งเมืองเข้าด้วยกันใต้ดินกลับมาที่โลกปัจจุบันปี 2026 ทุกวันนี้เรามีทั้งภัยคุกคามจากสงครามนิวเคลียร์วิกฤตสภาพภูมิอากาศที่ทำให้เอลนิโญลานิญาข้ามขั้นไปสู่ยุคโลกเดือดหรือแม้กระทั่งความเสี่ยงจากพายุสุริยะขนาดใหญ่คำถามชวนคิดคือถ้าโลกข้างบนมันอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆแนวคิดการสร้างเมืองใต้ดินแบบเดรินกูยูจะเป็นทางรอดของพวกเราไหมลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะถ้าชอบคลิปแนวประวัติศาสตร์วิศวกรรมและเรื่องราวลึกลับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ